สวัสดีครับผมเฉลิมพลอย่างบุญ60 31049ชัยยนต์ครับสวัสดีครับผมจิวัฒน์อินทริน6031298ครับช่างยนต์ครับสวัสดีครับผมปีชาโคตรเนืองช่างยนต์ครับสวัสดีครับผมองศักดิ์วิจัย6031680ช่างยนต์ครับสวัสดีครับผมรัตภูมิประกอบธรรม6031037ครับสวัสดีครับผมปฏิพานบุญสิงห์6031092ครับสวัสดีครับ6031338ปีดานะครับสวัสดีครับบ้านแบงค์ต่อ3172ครับสวัสดีครับชันชัยเทพ6031731ครับสวัสดีครับผมเกียงไก่ยามาโชค6031126ครับสวัสดีครับคนข้อกลางครับดังนะครับผมธีรพงษ์ชื่อทองหลาง6132013สวัสดีครับผมพงศธรกมลเพชร6031678ครับครับวันนี้ว่ายาวพันธุ์63185ครับสวัสดีครับธีรานักสดี6031700ช่างยนต์ครับสวัสดีครับผมพิจนัทบึงศพ5930502ครับสวัสดีครับผมวัฒนาชุมพล603-245ครับสวัสดีครับผมวัชระพงศ์603-1118ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมไก่วิทย์แสงผลกลางครับ6031278ครับสวัสดีครับผมชัยตุ้งทอง603-121ครับครับดูมรกตครับ6031358ครับช่างยนต์ครับสวัสดีครับคุณผู้ชา603-156ช่างยนต์ครับสวัสดีครับผมเป็นมงคล603-1495ครับสำหรับกิจกรรมพัฒนาอนุรักษ์ชายหาดวันนี้นะครับกลุ่มของเราสาขาเทคนิคยานยนต์ก็ได้ทำการทำความสะอาดชายหาดด้วยการเก็บขยะเรียบร้อยแล้วครับทำให้ชายหาดดูสะอาดขึ้นขอบคุณมากครับ